แต่งซะสวยสนปลูกยังไม่นานที่บอกว่าปลูกไม่นานเพราะมันยังไม่ชิดกันต้นนี้น่าจะนานมากแล้วหนามากเห็นไหมอันนี้หลายปีมากแล้วมองแบบว่าไม่ทะลุข้างในเลยอ่ะเขาตัดแต่งซะสวยเลยส่วนต้นที่แหลมๆขึ้นไปเนี่ยเขาจะตัดแต่งเฉพาะข้างล่างนะแล้วปล่อยให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆตัดแต่งต้นสนอ่ะใช้เวลาหลายปีมากหลายปีนะฝ่าจะสูงขนาดนี้แล้วแต่ชอบนะจะแต่งเอาแบบไหนก็ได้เห็นไหมบางคนเขาก็ตัดไม่ตัดปล่อยไว้อย่างนั้นเล็มนิดๆหน่อยๆเห็นปลูกมาหลายปีแล้วนะยังไม่โตเลยอันนี้เขาตัดแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่นะแตกขึ้นมาใหม่ตอนแรกมันสูงมากเลยแถมนี้ไม่แต่งอะไรเลยตัดแค่ความสูงออกข้างๆก็ปล่อยตามบุญตามกรรมน่าจะเป็นคนเช่าไม่น่าจะเป็นเจ้าของบ้านคนเช่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำเจ้าของบ้านถึงจะทำเนี่ยทั้งแถบเลยนะเขาไม่ทำอะไรเลยนะตัดแต่ความสูงออกเขาไม่เล็มไม่อะไรเลยตรงข้ามกับฝั่งนี้ตัดสวยเลย